ตัดให้ดูโอเควันครับน้องกินทองและเป็นข่าวนี่คือจานสูงด้วยครับทุกวันนะครับให้กันด้วยครับแล้วก็มีโซลาร์เมนนะครับดูนี่คือฝักบัวด้วยนะครับฝนตกมากแต่อันตรายด้วยนะครับพายุนะครับไม่ถึงไม่ปลอดภัยนี่ครับแต่นี่คือพายุเต็มหมู่ฝนตกด้วยนะครับเต็มลมแรงสุดโอ้ตายนี่คือของฝนตกพายุนะลมแรงนี่คือลมแรงมากด้วยอันตรายนะต้องรีบปิดประตูแล้วครับแล้วก็น้ำท่วมนะครับแรงมากเลยลมแรงครับแล้วก็ฝนคะนองนะครับ ว้าวแล้วทำไมปลอดภัยจะพายุด้วยเหรอฝนฟ้าขนองเหรอครับเนี่ยเบนแล้วทำไมบอกฝนตกนะครับแรงครับเบนโอ้สุขภาพร่างกายก็ปลอดภัยครับแมวอย่าโดนตบปากฝนตกลงแรงฟ้าคะนอง